บิดาจะไปไหนว่าจะไปแคมปิ้งอะลูก หนูขอไปด้วย โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวบิดาจะพาเที่ยวเอง เก็บของขึ้นรถ ตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาวพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วค่ะ งั้นเราไปกันเลย เย้อุ๊ยดูตรงนี้สิคุณ มันเหมือนโรงแรมล้างเลยอะน่ากลัวมากเลยนะ ใช่ค่ะ มันน่ากลัวมากเลยค่ะคุณแม่ เห็นคุณยายเขาเล่าว่า ตรงนี้เป็นที่ของสนามกอล์ฟ ตอนเกิดโควิดระบาด สนามกอล์ฟที่นี่ก็ได้ปิดตัวลงไป เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ จริงเท็จแค่ไหนอันนี้บิดาก็ไม่รู้ ถึงแล้วซุ้มก้ามปู เราจะตั้งแคมป์ที่นี่กันเหรอคะ ใช่จ้ะลูก เราจะตั้งแคมป์กันที่นี่แหละ หนูว่ามันต้องสนุกสุดๆไปเลย ไร่เทพสุรี ระยอง ซุ้มก้ามปู อ่างเก็บน้ำดอกกาย โอ้ย สวยมากเลยคุณ เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ใช่ไหมคะ บิดา เราจะตั้งแคมป์หน้าศาลเนี่ยแหละ ว่าไงนะคะคุณ เราจะกางหน้าศาลจริงๆกันเหรอคะ หนูกลัวผี ผีไม่มีจริงหรอกลูก มันเป็นเรื่องสมมุติที่มนุษย์จินตนาการขึ้นมาเท่านั้นแหละ อยู่กับบิดาไม่ต้องกลัวอะไร ว้าย ว้าย ลมแรงมากเลยค่ะบิดา ตั้งแต่นมเหลามา น้ำประปาก็ไม่สำคัญเลย โอ้ย สายหมกเหมือนบิดาเลย แล้วนั่นจะทำอะไรนั่นน่ะ หนูจะทำความคุ้นเคยกับศาลพระภูมิ เพื่อขจัดความกลัว งั้นทำความคุ้นเคยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวบิดาจะกางเตียงให้นั่ง ฮึบเรียบร้อย บิดา พ
าหนูไปเข้าบ่อนหน่อย มาเดี๋ยวบิดาพาไปเข้าบ่อน ห้องน้ำที่ซุ้มก้ามปูแห่งนี้ ถึงแม้จะเป็นสังกะสี แต่ก็สะอาดใช้ได้เลยทีเดียว บิดา เมื่อกี้หนูโดนบ่อนโกง ออกมา หนูหมดตูดเลย เงินหมดเหรอลูก เฮ้อขี้ สำรวจห้องน้ำไปแล้ว สำรวจศาลสักหน่อยว่าข้างในนี่มีอะไรเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่ โอ้ยสะดุดสมอเหล็กเลยเนี่ย โอ้ยเลือดไหลเป็นโลหิตจะเป็นบ้าเลย ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรทั้งนั้น เป็นแค่เพียงอุบัติเหตุ ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ก่อนที่จะมืดเสียก่อน จุดไฟ ใส่ฟืน เคลียร์ทาน ใส่ไก่ลงไป นุ้ยไม่รอก่อน ไม่ตรงกลางไม่วะ รอก่อนลูกรอก่อนเราจะมาสอนทำข้าวจี่กันนะคะเอาปั้นข้าวเหนียวให้เป็นวงกลม ปั้นให้ได้หลายๆปั้นกันนะคะ ปั้นแล้วก็ปั้น แล้วก็ใส่ข้าวลงไปในไข่แบบนี้ แล้วก็ชุบข้าวลงไปที่ไข่ ข้าวเริ่มสุกแล้ว ลูกเป็นข้าวจี่ที่วิเศษ และอร่อยที่สุดมากในโลกเลยค่ะคุณแม่ มันเค็มดีอะเค็มน้ำปลาเหรอลูก เค็มขี้มือ และนี่จะเป็นคอหมูย่างที่อร่อยที่สุด เท่าที่โลกนี้เคยมีมา การที่เลือกวัตถุดิบที่ดี และการปรุงอย่างพิถีพิถันทำให้คอหมูย่างชิ้นนี้ หอมกลุ่นลอยไปถึงดาวอังคารเลยทีเดียว ย่างเข้าไป ว้าว มันเยิ้มเลย ความหอมของมันหมูที่ไหลออกมา เมื่อคุณนำคอหมูย่างเข้าปาก ความสุขจะแตกซ่านอยู่เต็มปาก โอ้ยอร่อยมากๆเลยค่ะคุณ หมดเวลาแล้วสำหรับคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาเจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ โอ้ย อิ่มจังเลยยามเช้าอันสดใส เช้านี้อากาศดีจริงๆเลย และด้วยความขี้เกียจทำอาหาร เช้านี้จึงได้อุดหนุนข้าวของคุณยาย
ข้าวผัดเผ็ดปลาตะเพียนใบยี่หร่าแต่คุณยายเขาใจดี แถมปลาตะเพียนต้มหวานมาให้ด้วยอีก1 จาน รสชาติเผ็ดกำลังดี ไหนลองปลาต้มหวานสิโอ้ my combo อัพ อัพ ยิ้มอรุ่มเจาะอัพ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรมี เอาไปแบ่งกันเจ้าหมาน้อยอ้าวกินให้อร่อยนะ เวลาหมดก็จำต้องหมดเวลาถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว สิ่งที่เราควรทำก่อนกลับทุกครั้ง คือนำขยะไปทิ้งให้เรียบร้อย พร้อมที่จะกลับยังลูก พร้อมแล้วค่ะ การเที่ยวครั้งนี้เป็นความทรงจำที่แสนวิเศษมากเลย และความทรงจำนี้จะอยู่กับหนูตลอดไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับรูปรอยายมีของจะให้ มีอะไรเหรือครับคุณยาย เพราะว่าเขาตัวใหญ่แล้วนี่มันตัวใหญ่ เหรอครับ ครับ ไม่ต้องตัวใหญ่สะอาด ครับโอ้โหขอบคุณมากครับยาย เป็นไงเห็นป่ะ โอ้ ตัวมันโตแล้วมันหักแล้วมันเดี๋ยวมันจะไม่น่ากิน มันมีไข่อยู่ตัวเลยนะ อืม เห็นไหมเอาไปเลยเมื่อวาน พอแล้วครับยาย เอาไปเลย อยากให้ เอาไปแบ่งเพื่อนเลย โอ้ครับ ขอบคุณครับ บอกของอร่อยนะยายเลยนี่ยายไว้2 ตัวพอ แล้วกล่องอะยาย เอาไปเลยไปเลยแหม โอ้ ยายไปมีปัญหา อยากให้อ่ะ ครับ ยายแจกก็หมดแหละคนหาปลาก็แจกครับก็ต้มไว้ให้มันไหลหมดแล้วให้มันคล่องมือไงเดี๋ยวพ่อน่าจะได้ขายพวกที่เขามากัน โอ้ นะ โหขอบคุณครับยาย ขอบคุณครับ ถึงเวลาที่เราต้องกลับกันจริงๆแล้ว ขอบคุณมากเลยครับคุณยายสำหรับปลาต้มหวาน พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลย let's go เย้ บิดาเบรกรถทำไมอ่ะ โอ้ บิดาลืมเก็บกล้องเหรอลูก โธ่กะ เออเอารอกันแป๊บหนึ่งนะเอ้ย กินแล้วคิดถึงยายนะครับ พี่เนี่ยครับสวัสดีครับ เอาถุงแม่ถุงหุ้มไปหน่อยเนาะ